ชื่อเล่นชื่อเอกนะคะชื่อจริงชื่อการดาค่ะขายผัดไทยช่วยแม่อยู่ที่สาราแดงนะคะถ้าใครอยากจะมาชิมมาลองกินผัดไทยมาที่สาราแดงซอยสาราแดงนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะอะไรนะแม่ธรรมดากล่องเดียวโอเคเขาใช่ไหมไม่ใช่กูเลยข้าวผัดไหมคะเขาไม่มีข้าวผัดนะแม่
ไม่ต้องตัดเองได้ฟังของปวดโรยแกนหรือจ่ายสดแกนได้เลยนะจ่ายสดค่ะAllora, mi costi là. Mi costi là.